เสร็จแน่อยากให้โยมใจเย็นๆลงนะและฟังพระสักหน่อยเรื่องเล็กแค่นี้ไม่ต้องถึงกับท้าตีท้าต่อยอย่าให้ความโกรธมันมาครอบงำจิตใจบอกอาตมาได้ไหมว่าโกรธกันเรื่องอะไรก็มันชอบมาล้อเลียนเรื่องฟันผมตลอดโดนล้อทุกวันแบบนี้เป็นใครก็คงไม่ชอบคิดดูถ้าผมล้อลวงพี่จะว่ายังไงล้อว่าคิ้วไปไหนหลวงพี่จะโกรธไหมถ้าอย่างนั้นอาตมาขอตัวก่อนดีกว่าญาติโยมเขารออยู่ที่วัดจำนวนมากถ้าอยู่ต่ออาตมารู้สึกเสียว่าดูเหตุการณ์แล้วคงจะเคลียร์ยากมองดูจากสีหน้าไอ้ยงคงเอาแน่ๆขอรีบไปชั้นเพลไม่งั้นอาตมาคงสวยแน่ๆแค่มีสติเข้าไว้ไม่รู้ว่าถ้าอยู่นานแล้วโยมจะมาต่อยพระไหมกลัวโดนลูกหลงเหมือนกันอาจตามมากลัวโดนทุกสายให้ใจเย็นคอยคุยกันก็ได้มันก็แค่เรื่องฝันห่างให้เอาทับมาระงับอารมณ์แล้วใจเย็นเข้าไว้อย่าเพิ่งทำหน้าโมโหพออาตมาเริ่มหวั่นใจดูท่าไม่ดีอาตมาต้องรีบไปหิวข้าวเหลือเกินเดี๋ยวไม่ทันหิวข้าวแล้วโยมหิวข้าวแล้วโยมรู้ไม่ปลอดภัยหิวข้าวแล้วโยมหิวข้าวแล้วโยมรู้ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวครับหลวงพี่ทำไมรีบไปชั้นเพลปกติผมเห็นซื้อเย็นตาโฟมาชั้นตอนเย็นไปเอาข่าวมาจากไหนหรือว่าใครเขาบอกยินตาโฟเรื่องหลอกเรื่องจริงคือผัดไทยอาตมาแค่ล้อเล่นอาตมาก็แค่อยากให้โยมอารมณ์ดีมีความสุขอย่าคิดมากจะได้ไม่ต้องตบตีด้วยเรื่องฟันที่อาซาทะเลาะกันเรื่องแค่เนี้ยมันก็แค่เรื่องฟันที่ห่างมองดูจากสีหน้าโยมคงเอาแน่ๆคนที่เป็นฉันเพลงนี้อาตมาต้องสวยแน่ๆแค่มีสติเข้าไว้ไม่รู้ว่าถ้าอยู่นานแล้วโยมจะมาต่อยพระไหมกลัวโดนลูกหลงเหมือนกันอาจตามมากลัวโดนทุกสายให้ใจเย็นคอยคุยกันก็ได้มันก็แค่เรื่องฝันหาให้เอาทับมาระงับอารมณ์แล้วใจเย็นเข้าไว้อย่าเพิ่งทำหน้าโมโหพออาตมาเริ่มหวั่นใจดูท่าไม่ดีอาตมาต้องรีบไปหิวข้าวเหลือเกินเดี๋ยวไม่ทันหิวข้าวแล้วโยมหิวข้าวแล้วโยมข้าวหน้าปลาไหลหิวข้าวแล้วโยมหิวข้าวแล้วโยมข้าวหน้าปลาไหลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสักใครบายบายสิหัวไปหมดเลยอ่ะ